วิธีดูว่าดินของเราเป็นกรดหรือเป็นด่างสามารถดูได้ด้วยตัวเลขของค่า pH ที่วัดได้ค่ะถ้าเกิดว่าตัวเลขต่ำลงไปกว่า 7 แปลว่าดินของเราเนี่ยเริ่มมีความเป็นกรดแล้วยิ่งค่าน้อยเท่าไหร่ก็แปลว่าดินของเราเนี่ยเป็นกรดจัดแล้วนะให้รีบแก้ไขโดยด่วนถ้าเกิดว่าค่า pH ที่อ่านออกมาเนี่ยมีค่าเกินกว่า 7 เกือบจะถึง 10 แล้วนะคะอันนั้นหมายความว่าดินของเราเนี่ยมีความเป็นด่างสูงแล้วนะให้รีบแก้ไขด้วยนะส่วนค่า pH ที่เหมาะสำหรับการปลูกพืชมากที่สุดส่วนใหญ่แล้วจะเป็นค่า pH ที่อยู่ในระหว่าง 6.5 ไปจนถึง 7 อันนี้คือค่าที่เป็นกรดอ่อนๆจนถึงเป็นกลาง